ต้นก็บอกว่าอดีตผ่านไปแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึงก็ไม่ควรไปคิดถึงอดีตกล้ำกลวนถึงอดีตไม่ต้องไปกังวลถึงอนาคตให้อยู่กับปัจจุบันมีธรรมะ